ข่งยื่นสลามกันได้สิ อ่ะแข่งกันนะ1 2 3โอ้โหยืดไม่ได้มันเป็นเศษแล้วเนี่ยดูดิ จริงเหรอ เล่นไหมล่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บค่ะวันนี้เราจะมาทำสลามเจลลี่สลามและสโนว์บอลกันค่ะเรามาดูกันว่า3อย่างนี้มันจะแตกต่างกันยังไงค่ะวันนี้ไม่มีเพื่อนมาเหรอคะ ไม่มีชิบะทั้งหมดเลยอะค่ะ ติดงาน ดังแล้วก็แยกวงเลยสลาม3ชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายต่อผิวเด็กๆนะคะ เพราะว่า Skin Safe Stand Free Easy Clean Grain Safe เดี๋ยวเรามาเริ่มทำถุงแรกกันเลยค่ะ เป็นสลามปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำ 1.5 ลิตรกันเลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ผงต่อกันเลยค่ะผงน่าจะเป็นสีเขียวนะคะนี่เราลองดูว้าวก็มันเหมือนแบบเม็ดป๊อปแป๊บที่เรากินนะคะอยากกินมากเลยงั้นเดี๋ยวเราจะมาคนกันนะคะมันเป็นผงๆอะค่ะเราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะละเอียดนะคะ แล้วเราจะพักไว้ประมาณ5 นาทีก็ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาทำเจลลี่สลามต่อกันเลยค่ะเราจะใช้น้ำเท่าเดิมนะคะ 1.5 ลิตรเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยค่ะต่อไปนะคะเราจะมาแกะถุงกันเลยค่ะถุงเราเลือกเหมือนทุกอันจะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าสโนว์บอลจะเป็นสีขาวค่ะว้าวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาคนกันเลยนะคะเราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเซ็ตตัวค่ะเจลลี่ก็ได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูสโนว์กันบ้างค่ะอันนี้เป็นสโนว์บอลนะคะ เราจะใช้น้ำเพียง1 ลิตรค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเทกันเลยนะคะต่อไปเราจะมาแกะกันค่ะสีของสโนว์บอลจะไม่เหมือนของอันอื่นนะคะเป็นสีขาวค่ะว้าวเป็นผงๆนะคะเดี๋ยวเรามาคนกันเลยค่ะเป็นก้อนๆเพื่อนๆก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่ามันจะได้ที่ค่ะตอนนี้เราก็ได้เหมือนจะได้ที่แล้วนะคะก็เป็นคล้ายๆกับเจลลี่เมื่อกี้นั่นแหละค่ะว้าวตอนนี้เราก็ทำสลามเสร็จทั้ง3ชนิดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างกันเลยค่ะเริ่มจากสลามธรรมดาก่อนเลยนะคะสลามธรรมดาก็จะยืดมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูสลามเจลลี่ต่อกันเลยค่ะสลามเจลลี่ก็จะเป็นมันก็จะดึงๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูสโนว์กันค่ะสโนว์ก็จะคล้ายกับเยลลี่นะคะแต่ว่าเนื้อมันจะนุ่มกว่าเหมือนสโนว์บอลจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆสามารถลองไปเล่นกันหลายๆคนได้นะคะเพื่อนๆชอบสลามชนิดไหนกันคะส่วนกุ๊บกิ๊บชอบสลามเอเลี่ยนค่ะสลามที่มันยืดได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนก็คอมเมนต์ลงมาได้ด้านล่างเลยค่ะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันหา LL ในสลามกันนะคะ1 2 3เจอไหมเนี่ย โอ้ในนี้ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ไม่มีเหรอโอ้ได้ไงเจอแล้ว1 ตัวเดียวกันสีเขียวเลยสีเขียว อ๋อเหรอ มีกี่ตัว2 ตัวเจอหมดเลยอยู่ไหนอ่ะนี่เจอหมดแล้ว ไหนเจอหมดแล้วเหรอโอ้ย
มี4ตัวครบแล้วใช่ไหม น้องโป๊น้องโป๊ เอามีโป๊ด้วยเหรอ ตอนนี้โป๊